ถ้าเราจะพูดถึงภาพยนตร์เรื่องผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะคุณจำภาพไหนได้ดีที่สุดภาพของอาวอที่เลือดกำเดาไหลไม่หยุดภาพที่เขาทุบกระจกร้านเพื่อจะเอาชุดแต่งงานหรือภาพสุดท้ายที่โจโจ้วิ่งเท้าเปล่าไปตามท้องถนนหลายคนอาจจะมีภาพในความทรงจำที่แตกต่างกันออกไปสำหรับเราแล้วมีภาพหนึ่งที่มันทั้งโรแมนติกและเจ็บปวดในเวลาเดียวกันและมันคือภาพที่ยังอยู่ในความทรงจำของเราเมื่อใดก็ตามที่นึกถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ภาพนั้นก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์ของอาวอและโจโจ้บนถนนที่ว่างเปล่าในเวลากลางคืนมันเป็นภาพสะท้อนถึงความพยายามหลบหนีจากความจริงอันโหดร้ายที่ทั้งสองต้องเผชิญในขณะเดียวกันก็ทำให้เราคิดว่าบางทีชีวิตเราก็อาจจะไม่ต่างจากมอเตอร์ไซค์คันนั้นที่ต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงเพื่อหนีจากความเจ็บปวดแต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็หนีไม่พ้นยังไงความเจ็บปวดก็ต้องวิ่งตามเรามาจนทันอยู่ดีและต่อจากนี้เราจะเล่าเรื่องผู้หญิงฆ่าใครอย่าแต่ในความทรงจำของเราให้คุณได้ฟังก่อนอื่นต้องเล่าถึงฉากนี้ก่อนภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากให้เสียน้ำตาอยู่เยอะมากและนี่คือหนึ่งในฉากนั้นโจโจ้เธอนั่งอยู่บนรถกับแม่ของเธอถูกบังคับให้ต้องไปเรียนต่อที่แคนาดาเพื่ออนาคตที่แม่เธอเลือกให้และบอกว่าดีที่สุดแล้วสำหรับเธอนี่คือตั๋วเที่ยวสุดท้ายของเธอที่จะกลับไปสู่โลกปกติแต่โจโจ้ตัดสินใจกระโดดลงจากรถแม้ว่าเธอไม่อาจขัดใจแม่แต่ก่อนจะไปแคนาดาเธอมีบางอย่างที่ยังต้องทำในขณะเดียวกันอาวอเพิ่งสูญเสียพี่ใหญ่ที่เขานับถือไปและเขาก็กำลังจะไปจัดการกับเจ้าทรัมเป็ตนักเลงอีกกลุ่มซึ่งเป็นคู่ปรับคนสำคัญอาวอรู้ว่าการไปครั้งนี้มันคือการไปตายในคืนนั้นอาวอไปกินเหล้ากับแรมโบ้ผู้ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเขานอกจากนั้นเขายังจัดการเคลียร์ปัญหาให้กับแรมโบ้อีกด้วยขณะที่โจโจ้เลือกที่จะกลับมาที่อพาร์ตเมนต์อันเละเทะของอาวอแล้วเธอก็เริ่มทำความสะอาดมันภาพที่เธอนั่งลงเช็ดถูพื้นมันไม่ใช่แค่การเก็บกวาดแต่มันคือการที่เธอพยายามจะซ่อมแซมโลกที่พังทลายของเขาเธอกำลังจะบอกเขาว่านี่คือบ้านนี่คือโลกที่น่าอยู่แม้ว่าต่อจากนี้จะไม่มีเธออยู่ตรงนี้อีกแล้วก็ตามเมื่ออาวอกลับมาที่ห้องในสภาพเมานอกจากจะเมาเหล้าเขายังเมาความแค้นเมาความสิ้นหวังและเมื่อเขาเห็นภาพนั้นภาพของผู้หญิงคนเดียวที่เขารักที่สุดในโลกภาพที่เหมือนเธอกำลังจะสร้างอนาคตใหม่ให้เขาในวันที่เขาไม่มีอนาคตอีกต่อไปวินาทีนั้นอาวอรู้ในทันทีว่าเขาต้องทำอะไรและนี่คือภาพความรักที่โหดร้ายที่สุดในโลกอาวอเริ่มอาละวาดเขาทำลายข้าวของทุกอย่างในห้องเขาทำลายทุกอย่างที่โจโจ้กำลังพยายามจะสร้างให้เขาทุบมันพังคามือต่อหน้าต่อตาเธอนี่ไม่ใช่การคลั่งเพราะเมาแต่นี่คือการแสดงมันคือการแสดงที่บีบหัวใจที่สุดเขากำลังแสดงเป็นสัตว์ร้ายที่น่ารังเกียจในใจเขากำลังตะโกนไล่เธอเขากำลังผลักไสเธอให้ออกไปจากชีวิตของเขาแล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเพราะเขารู้ว่าเขากำลังจะไปตายและนี่คือวิธีเดียวที่เขาจะปกป้องเธอได้นั่นคือการบังคับให้เธอเกลียดเขาบังคับให้เธอมองเห็นความจริงที่เลวร้ายบังคับให้เธอยอมแพ้และกลับไปใช้ชีวิตดีๆของเธออาวอยอมให้โจโจ้เกลียดเขาชั่วชีวิตดีกว่าให้เธอต้องมารักคนที่กำลังจะตายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าฉากนี้อาวไม่ได้กำลังทุบทำลายห้องแต่เขากำลังทุบหัวใจของตัวเองและกำลังทุบหัวใจของโจโจ้เพื่อคืนชีวิตดีๆที่เธอควรจะได้รับไม่ใช่การมาจมปลักอยู่กับชีวิตที่ไร้อนาคตกับคนอย่างเขามันคือการเสียสละที่โหดร้ายที่สุดแต่มันก็บริสุทธิ์ที่สุดที่ความรักครั้งนี้จะมอบให้กันได้โจโจ้เธอคือหญิงสาวที่เติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยหญิงสาวที่ใช้ชีวิตตามกฎเกณฑ์ของครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอถูกวางแผนไว้ให้หมดแล้วชีวิตของเธอดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบแต่ภายในใจกลับรู้สึกว่างเปล่าและติดอยู่ในกรอบที่ไม่มีอิสระวันหนึ่งเธอได้พบกับชายคนหนึ่งที่มาจากโลกที่เธอไม่เคยคิดฝันชายหนุ่มผู้มีชีวิตอยู่ในโลกใต้ดินและแก๊งอาชญากรรมชายหนุ่มนักเลงที่ดูน่ากลัวชีวิตของเขาเสี่ยงอันตรายราวกับเดินทางอยู่บนขอบเหวชีวิตของเขาทั้งไม่แน่นอนและเต็มไปด้วยความรุนแรงแต่เขากลับทำให้เธอรู้สึกเป็นอิสระเขายอมเสี่ยงชีวิตในโลกอาชญากรรมเพื่อปกป้องเธอเขามีหัวใจที่บริสุทธิ์และรักเธออย่างสุดหัวใจคุณคิดว่าเธอจะยอมทิ้งชีวิตที่สุขสบายเพื่อติดตามเขาไปไหม
หรือเธอจะยังอยู่ในกรอบของความคาดหวังต่อไปอาวอเกิดและเติบโตในโลกที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและการต่อสู้ชีวิตของเขาถูกล้อมรอบไปด้วยแก๊งนักเลงที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเขาจึงต้องเป็นคนที่แข็งกร้าวและไม่แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นความกดดันจากสังคมที่เขาอยู่ทำให้เขาไม่เคยมีโอกาสสัมผัสถึงความรักความอ่อนโยนหรือความหวังในชีวิตภายนอกเขาอาจดูเหมือนคนที่ใช้ชีวิตเสี่ยงตายอยู่ทุกวันเขาอาจเหมือนคนที่ไม่กลัวกฎเกณฑ์หรืออันตรายแต่ภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความเหงาและความอ่อนล้าจากการใช้ชีวิตในโลกที่ไม่เคยมีที่สำหรับความสงบสุขหรือความหวังเขาติดอยู่ในวงจรของความรุนแรงและการต่อสู้ที่ดูเหมือนไม่มีทางออกแม้ว่าเขาจะมีมิตรภาพจากเพื่อนในแก๊งแต่มันก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในฐานะมนุษย์การได้พบกับโจโจ้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาเธอเป็นคนที่แตกต่างจากโลกที่เขารู้จักเธอเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และความหวังอาวอเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเองเขามองเห็นว่าชีวิตอาจมีความหมายมากกว่าแค่การเอาชีวิตรอดในแต่ละวันเขาเริ่มค้นพบความรู้สึกใหม่ๆที่เขาไม่เคยมีมาก่อนนั่นคือความรักความห่วงใยและคนที่เขาต้องการจะปกป้อง A moment of romance ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องความรักแต่มันเป็นความรักที่พวกเขาจะต้องเลือกความรักของพวกเขาไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจแต่มันเกี่ยวพันกับการเสียสละและการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดการตัดสินใจที่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาคุณไปสำรวจความรักในรูปแบบที่ซับซ้อนและลึกซึ้งความรักที่ไม่ได้มีแต่ความสวยงามแต่มีการเสียสละมีความเจ็บปวดและการที่ต้องตัดสินใจที่ยากลำบากแต่มันกลับสะท้อนความจริงของชีวิตที่บางครั้งเราต้องเลือกระหว่างสิ่งที่หัวใจต้องการกับสิ่งที่ชีวิตบังคับให้เลือกมันทำให้เราคิดว่าในชีวิตจริงความรักต้องการการเสียสละขนาดไหนและเราจะยอมเสี่ยงหรือไม่เพื่อสิ่งที่เรารักภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้เราถามตัวเองว่าความรักที่แท้จริงมันสามารถพาเราไปได้ไกลแค่ไหนและเราจะกล้าพอที่จะเลือกทางที่หัวใจเรียกร้องหรือไม่หรือเราจะเลือกปล่อยให้ความรักนั้นผ่านไปเพราะกลัวผลที่ตามมาตัวหนังยังแฝงไปด้วยฉากแอคชั่นและฉากความเร็วของมอเตอร์ไซค์ที่ชวนให้ลุ้นและทั้งหมดนี้มันจึงวนกลับมาที่ประโยคที่เราพูดไปในตอนแรกนั่นคือประโยคที่ว่าภาพการขี่มอเตอร์ไซค์ของอาวอและโจโจ้บนถนนที่ว่างเปล่าในเวลากลางคืนยังเป็นภาพสะท้อนถึงความพยายามหลบหนีจากความจริงที่โหดร้ายที่ทั้งสองต้องเผชิญในขณะเดียวกันก็ทำให้เราคิดว่าบางทีชีวิตเราก็อาจจะไม่ต่างจากมอเตอร์ไซค์คันนั้นที่ต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงเพื่อหนีจากความเจ็บปวดแต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็หนีไม่พ้นยังไงความเจ็บปวดก็ต้องวิ่งตามเรามาจนทันอยู่ดีท้ายที่สุดภาพยนตร์นี้ไม่ได้แค่ถามว่าเราจะยอมทำอะไรเพื่อความรักแต่ยังถามเราว่าจะกล้าพอที่จะรักทั้งที่รู้ว่าความรักนั้นอาจพาเราไปสู่ความเจ็บปวดก็ได้และโศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้จะไม่สมบูรณ์เลยถ้าขาดเสียงเพลงที่บาดลึกไปถึงหัวใจหนังเรื่องนี้มีหัวใจ2 ดวงที่เต้นไปพร้อมกันกับเนื้อหาในเรื่องก็คือเพลงประกอบ2 เพลงนี้เพลงแรกเปรียบเหมือนเสียงที่มาจากหัวใจของโจโจนั่นคือเพลงที่มีชื่อว่า天若有情แปลเป็นไทยก็คือหากฟ้ายังมีรักเพลงนี้เปรียบเหมือนคำอธิษฐานที่รู้ว่าไม่มีวันเป็นจริงชื่อเพลงนี้มาจากบทกวีโบราณที่แปลว่าหากสวรรค์สามารถมีความรู้สึกแม้แต่สวรรค์ก็ย่อมเจ็บปวดเช่นกันมันคือการบอกว่าความรักของพวกเขามันหนักหนาเกินไปเพลงนี้คือเสียงที่เหมือนเป็นเสียงสะท้อนที่มาจากหัวใจของโจโจเธอยอมเผาไม่ชีวิตตัวเองยอมทิ้งโลกที่สุขสบายเพื่อแลกกับความสุขชั่วขณะในความรักที่บ้าบิ่นที่สุดโดยที่ไม่เสียใจเลยสักนิดเดียวและหัวใจอีกดวงก็คือเสียงเพลงที่เป็นตัวแทนของอาวอเพลงนี้มีชื่อว่า灰色轨迹หรือแปลเป็นไทยว่ารอยทางสีเทาเป็นเพลงของวงบียอนในขณะที่เพลงของโจโจ้คือการตั้งคำถามกับโชคชะตาเพลงนี้คือเสียงของโชคชะตานี่ไม่ใช่เพลงรักแต่มันคือเพลงชีวิตของอาวอรอยทางสีเทาคือเส้นทางที่เขาไม่ได้เลือกแต่จำเป็นต้องเลือกมันเป็นเส้นทางที่หม่นหมองหนาวเหน็บและไร้ทางออกมันคือเสียงตะโกนของคนที่เหนื่อยเกินกว่าจะฝันเสียงของคนที่โดดเดี่ยวและติดอยู่ในวงจรความรุนแรงจนกระทั่งโจโจ้ก้าวเข้ามาในรอยทางสีเทาของเขา
2 เพลงนี้คือเสียงของความรักที่บริสุทธิ์และเสียงของความเป็นจริงอันโหดร้ายที่บังเอิญมาบรรจบกันและแน่นอนหนังที่ยิ่งใหญ่ย่อมมีตำนานเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ตามมาท้ายนี้เรามีเกร็ดเสริมที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังสนุกนั่นคือสงครามในกองถ่ายรู้หรือไม่ว่าหนังเรื่องนี้เกือบจะไม่มีอาหวอในแบบที่เราเห็นความขัดแย้งนี้เกิดขึ้นระหว่างหลิวเต๋อหัวซุปเปอร์สตาร์กับจอห์นนี่โตซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างผู้ที่คุมโทนหนังทั้งหมดโดยจอห์นนี่โตต้องการความดิบความสมจริงแต่เขาไม่พอใจอย่างแรงที่หลิวเต๋อหัวติดหล่อตลอดเวลาโดยเฉพาะท่าเสยผมหลังจากถอดหมวกกันน็อกหรือท่าขยับเสื้อแจ็คเก็ตยีนจอห์นนี่โตมองว่านักเลงข้างถนนที่ไหนมันจะมาโหงทรงผมทั้งคู่ปะทะกันหนักมากแต่สุดท้ายหลิวเต๋อหัวก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์นั้นไว้และมันก็ได้กลายเป็นภาพจำอมตะที่วัยรุ่นยุค 90 ทำตามกันทั้งเอเชียในขณะที่พระเอกของเรื่องคือซุปเปอร์สตาร์เบอร์ 1นางเอกกลับเป็นนักแสดงโนเนมนี่คือหนังเรื่องแรกในชีวิตของอู่เชี่ยนเหลียนตอนนั้นเธอยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยและเธอถูกเลือกจากภาพถ่ายเพียงใบเดียวเสน่ห์ตาชั้นเดียวที่ดูธรรมดาแต่ดูจริงใจของเธอมันคือความลงตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดมันคือเคมีที่ตัดกับความหล่อทะลุโลกของหลิวเต๋อหัวได้อย่างลงตัวและทำให้ความรักที่เป็นไปไม่ได้ของพวกเขาดูจริงและจับต้องได้ A Moment of Romance ออกฉายในปี 1990 กำกับภาพยนตร์โดยเบนนี่ชานนำแสดงโดยหลิวเต๋อหัวอู่เชี่ยนเหลียนและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง